ร้านสปาเกตตี้เข้าไปกันเลยของยังไม่มาสปาเกตตี้เอาเล็กเปิดให้บริการทุกวันนะครับก็จะไปดูกันว่าเขาเปิดกี่โมงมาเปิดบริการทุกวันแล้วพอจะมากินได้นะครับบริษัทอะไรก็ดูไปครับเอาไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปดูแป๊บเดียวนะครับล้างเสร็จแล้วเอาครับมาอยู่ข้างในแล้วมานะมีกินอร่อยมาก